When I came, there was one bridge across the river, the Memorial Bridge. I would have to take my mother-in-law to Sirirat Hospital across the river, over that bridge, and over dirt roads up Thonburi to get her periodic medical exam. She was an old lady. The roads on the Thonburi side were all dirt roads. I've been playing this game of learning about Bangkok ever since I came to Bangkok in 1963. So the city has changed dramatically, fantastically. Bangkok is no utopia. In fact, Utopia was given that name because it doesn't exist and never will. Yes, I am Surin Gulati, the owner of Zoom Travel. Before they used to come and buy this, buy that, is very crowded. Now no more. Business is very down now. Next to Thailand here, next to that is India, there's Burma, then Pakistan, then up is Russia, and this side is Australia. Mostly here my customer goes to India, Singapore, Malaysia, and what you call Korea, Japan, and Australia. Here, airlines timetable. This work like this. Suppose where you want to go. Suppose you want to go to Beijing by China Airlines. So I just say they have this flight, this flight, this flight, like this very small letter. What time it? One stop or direct flight or one stop where they stop. This like this. It depends where you want to go. You want to go to Budapest, so I just check which airline go to Budapest, what the time, and all this thing. Now they don't use now. This is before to Dhaka, here going, here coming back from Dhaka. This is for Doha, and this for Dubai. But libraries are very small.ดำน้ำมาประมาณ15 ปีได้ครับคือมันเป็นอาชีพพ่ออาชีพแม่แล้วก็ภูมิใจครับคือสืบทอดกันมาตามนั่นนะครับรุ่นประมาณนั้นนะครับรุ่นตารุ่นอะไรเขาทำมาก่อนต้องมี50-60 ปีขึ้นมาก็50-60 ปีขึ้นครับก็คือลงไปมันก็มองไม่เห็นนะครับแล้วก็ใช้ประสาทสัมผัสด้วยมือครับถ้าคำไปเรื่อยคือหาสื่อหาอะไรตามที่เราเริ่มลงไปแตะดินนี่ครับเราก็พอจะรู้แล้วครับว่าเป็นตรงนี้เป็นน่าจะมีของครับมีเหล็กมีโลหะเป็นดินเหนียวมันอย่างเงี้ยครับเราก็กรอบใส่ถุงขึ้นมาร่อนข้างบนนะครับก็ใช้ดวงด้วยครับดวงด้วยครับคือของก็เริ่มหายากขึ้นด้วยกระแสน้ำแล้วก็เรือเยอะเครื่องเงินเครื่องทองอะไรพวกนี้ครับที่เป็นพิเศษที่สุดก็คือทองคำเนี่ยคือแหวนทองแหวนอะไรอย่างเงี้ยครับสร้อยข้อมืออะไรประมาณนี้ที่มันก็พิเศษสำหรับเราแหละครับที่ดีที่สุดแล้วมีคนมีรุ่นที่เขาเสียไปเขาได้เป็นเข็มขัดทองเลยครับเป็นเข็มขัดเลยเป็นทองคำหนักเท่าไหร่30-40 บาทได้มั้งครับแต่เป็นของโบราณเขาก็เริ่มแบบนี้เมื่อก่อนมันไม่ได้ใช้เป็นเครื่องใช้เป็นที่โยกทำเป็นปั๊มลมเหมือนที่สูบจักรยานเงี้ยแล้วที่เขาทำตั้งแต่เริ่มเลยอ่ะเขาคงไม่เอาหรอกพวกนี้คงจะเป็นรุ่นสุดท้ายอ่ะรุ่นเนี้ยBut everything changes. Bangkok is a living organism. You don't find old things. You find things that look old, but just
temple building is not old. I guarantee you, it's been rebuilt every 50 to 70 years. You can see the end of the inner moat, just about where that boat is. There's a dock sticking out in the water. And then there's Thammasat University and the front palace, and then the Grand Palace. And then we have a temple right here. This temple. Bangkok originally was not a city. They drew what I call a mandala, a city plan according to the cosmic vision of what a city should look like. But the city was really a conglomeration of villages. Every village had its individual personality. Every village had its individual ethnicity, its individual language. วัดมโนวลัยเราครับทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องหมายผลิตเครื่องหมายเหรียญพระถ้วยรางวัลเหรียญกีฬาเครื่องหมายตามสั่งพิเศษอะไรประมาณนี้ครับเปิดตั้งแต่รุ่นคุณพ่อฮะไม่ต่ำกว่า60ปีแล้วก็มารุ่นผมสืบทอดเจตนารมณ์ต่อเมื่อปี2527โดยประมาณจนถึงบัดนี้คุณพ่อเป็นช่างทองมาจากประเทศจีนทำทองทำพวกเครื่องราชอิสริยาภรณ์อะไรพวกนี้เสร็จแล้วมาค่อยๆผันตัวมาทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องหมายเพิ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมแต่ก่อนเนี้ยถนนเส้นเนี้ยเรียกว่าถนนตีทองก็คือเป็นช่างทองเสร็จแล้วข้างในถ้าเดินตรงไปนิดนึงจะมีซอยริมคลองนี้เขาจะเรียกว่าซอยเฟื่องนครซอยเฟื่องทองจะออกมาโดยการเขียนแบบก่อนเขียนแบบถ้าสมัยเริ่มต้นเลยนะเขาจะเขียนลงไปในเหล็กเลยใช่คือเอาดินน้ำมันเนี่ยแปะเสร็จแล้วเอาแป้งโรยเสร็จแล้ววาดด้วยมือเสร็จแล้วก็ค่อยๆแกะเป็นลายแต่มาสมัยนี้วิวัฒนาการเขียนเป็นอาร์ตเวิร์กในคอมพิวเตอร์ธุรกิจเราเนี่ยแย่มาตั้งแต่ปี 40ตั้งแต่ฟองสบู่แตกแล้วก็แต่ว่าช่วงนั้นก็ยังแบบทำธุรกิจได้เรื่อยๆมาดาวจริงก็ช่วงโควิดหลังจากโควิดมานี่เศรษฐกิจแย่ลงเยอะฮะตอนนี้ธุรกิจพวกนี้รู้สึกว่าจะแย่ลงมากยุคเก่าๆเนี้ยเสียชีวิตไปหมดแล้วเหลือแต่ช่างรุ่นใหม่ๆที่พอมีฝีมือหรือว่าพอที่จะมีแรงทำได้งานหายไปเยอะแล้วก็งานเน้นฝีมือจริงตอนนี้คนที่จะเน้นทำงานฝีมือจริงเนี่ยรู้สึกว่าจะน้อยลงเลยธุรกิจจากต่างประเทศสินค้าจากต่างประเทศที่ทำขายทั่วๆไปเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเมืองจีนเนี่ยเข้ามาตีตลาดเราเยอะเด็กสมัยนี้เปลี่ยนไปเพราะอย่างผมเนี่ยทั้งหมดรุ่นผมไปแล้วเนี่ยรุ่นลูกๆก็ฝีมือไม่ถึงเพราะว่าเขาไม่สนใจประสบการณ์ไม่มีเพราะฉะนั้นช่างเก่าๆก็จะค่อยๆหายไปงานฝีมือของไทยก็ค่อยๆเลือนไปเรื่อยๆว่าที่ร้อยตรีปิติพลศรีอุ้มสุขนะครับเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานการเดินรถ6นะครับฝ่ายบริการโดยสารการรถไฟแห่งประเทศไทยครับครับก็ที่เราเห็นอยู่นะฮะบริเวณนี้ก็คือในส่วนของอาคารชั้น2สถานีรถไฟกรุงเทพนะครับเดิมทีเนี่ยบริเวณนี้มันจะเป็นในส่วนของที่พักนะครับหรือโรงแรมราชธานีเดิมก็จะเป็นในส่วนของห้องพักนะครับหลังจากเดินขึ้นมาจากบันไดตรงกลางนะฮะเราก็จะเห็นในส่วนของศิลปะเมื่อตอนสร้างเมื่อตอนประมาณสัก2459ก็คือเป็นในส่วนของช่วงของศิลปินที่มาสร้างก็คือมาริโอตาบันโยนะครับในส่วนของโครงสร้างอาคารที่เป็นหินอ่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของพื้นทางเดินที่เป็นปูกระเบื้องคล้ายๆเป็นลายทางยุโรปนะฮะ
แล้วก็เป็นในส่วนของเลี้ยวขวาไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของห้องพักทั้งหมดนะครับในอดีตปัจจุบันก็ได้แปลงเป็นออฟฟิศของเราออฟฟิศของการรถไฟครับครับสำหรับในวันเปิดเดินรถครั้งแรกนะครับของสถานีรถไฟกรุงเทพแห่งนี้นะครับก็เมื่อวันที่ 26 มีนาคมนะครับ 2439 นะครับเปิดเดินรถครั้งแรกจากกรุงเทพนะครับไปสถานีอยุธยานะครับหรือในสมัยนั้นชื่อสถานีกรุงเก่านะครับเป็นระยะทางทั้งสิ้นนะครับ71 กิโลเมตรครับคิดว่านะฮะ50 ปีที่แล้วบริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดศูนย์กลางของกรุงเทพเลยเนื่องจากการเดินทางรถไฟเนี่ยหลักๆก็เลยต้องออกที่นี่สถานีรถไฟกรุงเทพแบบนี้สมัยก่อนการเดินทางเนี่ยบนถนนนี่น้อยมากการขนส่งมวลชนด้วยระบบอื่นเนี่ยค่อนข้างยากนะเมื่อ50 ปีแล้วนะครับรถไฟถือเป็นเส้นเลือดใหญ่นะในการเดินทางของประชาชนในกรุงเทพหรือประเทศไทยเราเลยนะฮะคือเป็นจุดศูนย์กลางเลยไม่ว่าจะไปเหนือใต้ออกตกนะฮะรถไฟเป็นหลักนะฮะแล้วก็สะดวกรวดเร็วแล้วก็ราคาถูกที่สุดครับเพราะทุกวันนี้จากกรุงเทพเราไปสถานีบางซื่อระยะทาง7 กิโลเมตรค่ารถไฟชั้น3 2 บาทครับแต่เมื่อวันที่19 มกราคม 2566 ที่ผ่านมาเนี่ยมีการเปิดสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะหรือสถานีกลางบางซื่อไปแล้วเนี่ยสถานีกรุงเทพเนี่ยก็จะมีขบวนรถน้อยลงนะในส่วนของรถไฟทางไกลนะครับในรถไฟของอินเตอร์ซิตี้นะครับที่วิ่งทางไกลเนี่ยเราก็ได้มีย้ายนะครับจากสถานีต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงเราเนี่ยไปที่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ I'm half British and quarter Thai and 1/8 Russian and 1/8 Ukrainian. This house, Chakrabongse house, is on the banks of the Utopia river. It's slightly at an angle to Wat Arun. It's opposite the fort where King Taksin used to live, and it's slightly at an angle to Wat Galia. And behind on the city side, there's Wat Po and Museum Siam. So it's in the old town, essentially. And when I was little, it was very uncool to live here. But now this whole area has been sort of gentrified a bit. I mean, it used to be a Chinese area with lots of Chinese medicine shops and that sort of thing. Yeah, I mean, Bangkok's changed out of all recognition, really. And even the sort of riverscape, when I was little, if you looked out, you just saw temples and there were little tiny boats in the river. But now, behind all those temples are skyscrapers. And I think it's very interesting how Bangkok was also meant to recreate Ayutthaya in many ways. So if you look at the placement of certain temples and you look at the orientation of things and you look at having, you know, the Golden Mount, for example, having Wat Mahathat, having all these things, which in a way were sort of homage Ayutthaya, I think that's very interesting. So what I like about old Thai cities is they have this sort of underpinning of mythology and history, and I like that very much. I mean, when I was a little girl, I suppose I was kept inside this compound. You know, my guardian or my mum wouldn't let me go outside. And if I'd gone outside, it would have been a lot of, if you go up towards Tatien, there'd be a lot of dried fish market. I mean, wonderful dried fish market, but very smelly and quite dirty, lots of cats running around, things like that, which obviously as a child I was fascinated in all that. But they thought I shouldn't go out. So I was kept inside most of the time. And then on the river, at the bottom of the garden, these old rice barges used to come and moor up at the bottom of the garden. So I would go and sort of look at all the kids jumping in the river and think, oh, that looks so cool, that looks great, you know. There are different groups in Bangkok. There always have been. Different communities, different neighborhoods, different religions, languages.
it's extremely difficult, beyond reason, to expect any synthesis ever of this melange of diversity. And actually, that is what makes Bangkok so exciting. It's not a single place. Wherever you turn, you see something new, something that whets your appetite for new adventure, something that stimulates your imagination, something that makes you wonder, what is the source, the origin, the background, the reason for this? That makes Bangkok what it is. Maybe that is what Utopia is meant to be.